วยทรายช้างสุดสดที่สกระทายเสียบสังสุเพิ่มละก้วยไปขายประณีเหมือนช่ำเทิงซ้อข้างตัวชุดดุยNo dialogue in this scene.